วัสดีค่ะขอต้อนรับสู่รายการนานาสัตว์สารพัดเสียงนะคะวันนี้เป็นเรื่องราวของลิ้นที่อยู่ในปากของสัตว์ค่ะแต่ว่าลิ้นเนี้ยแปลกแล้วก็แตกต่างกว่าลิ้นของสัตว์อื่นๆนั่นก็คือลิ้นเหล่านั้นไม่ได้เป็นลิ้นแบนๆแต่ว่าแยกออกมาเป็น2แฉกเราจะมาหาคำตอบเกี่ยวกับลิ้นนะคะว่าทำไมลิ้นจะต้องแบ่งออกเป็น2แฉกด้วยแล้วมีสัตว์อะไรบ้างที่มีลิ้นแบบนั้นติดตามได้ในนานาสัตว์สารพัดเสียงวันนี้ค่ะก่อนอื่นนะคะมารู้จักกับลิ้นกันก่อนลิ้นที่อยู่ในปากของคนเรานะคะก็มีหน้าที่ก็คือรับรู้รสชาติต่างๆที่เราเอาเข้าไปในปากค่ะมีทั้งเปรี้ยวหวานเค็มขมนะคะโดยจะรู้ได้จากปุ่มรับรสที่กระจายอยู่ทั่วลิ้นค่ะนอกจากรับรู้รสชาติแล้วนะคะลิ้นก็ยังช่วยคลุกเคล้าอาหารกับน้ำลายแล้วก็ส่งไปให้ฟันได้เคี้ยวเมื่อเคี้ยวเสร็จแล้วลิ้นก็ยังทำหน้าที่ช่วยดันอาหารไปที่คอเพื่อที่จะกลืนเข้าสู่หลอดอาหารค่ะเป็นหนึ่งในระบบย่อยอาหารที่สำคัญมากๆไม่เพียงเท่านั้นนะคะลิ้นก็ยังเป็นอวัยวะที่มีกล้ามเนื้อแข็งแรงเคลื่อนไหวได้หลายทิศหลายทางค่ะการเคลื่อนที่ขยับไปมานี้นะคะก็ช่วยให้เราได้ออกเสียงพูดได้อย่างชัดถ้อยชัดคำค่ะถ้าไม่มีลิ้นหรือว่าไม่ใช้ลิ้นในการช่วยพูดนะคะเราก็จะพูดไม่ชัดถ้าไม่เชื่อทดลองพูดโดยการไม่ขยับลิ้นดูก็ได้ค่ะและในส่วนของสัตว์ต่างๆนั้นนะคะก็มีลิ้นเช่นกันค่ะอย่างเช่นสัตว์ที่อยู่ใกล้ๆตัวเราอย่างหมาแมววัวควายนะคะสัตว์เหล่านี้ก็จะใช้ลิ้นในการรับรสชาติต่างๆแล้วก็ยังช่วยตวัดเอาอาหารเอาน้ำเข้าไปในปากค่ะแมวก็ยังมีลิ้นเป็นหนามๆเล็กๆหนามเล็กๆที่ลิ้นนี้นะคะช่วยในการทำความสะอาดร่างกายได้อีกด้วยเวลาที่มันเลียตามตัวหนามเล็กๆที่ลิ้นก็จะเหมือนกับแปรงหวีขนที่จะหวีขนให้เรียบแล้วก็สะอาดค่ะแม้แต่จระเข้ที่มีบางคนบอกว่าจระเข้ไม่มีลิ้นจริงๆแล้วจระเข้มีลิ้นค่ะแต่ว่าลิ้นจะติดอยู่กับพื้นปากทำให้ไม่สามารถกระดกหรือว่าแลบลิ้นออกมาภายนอกได้เวลากินนะคะจระเข้ก็จะกลืนอาหารเข้าไปทั้งก้อนโดยไม่ต้องเคี้ยวค่ะน้ำย่อยในกระเพาะอาหารนั้นจะรุนแรงมากสามารถย่อยเหยื่อชิ้นใหญ่ๆได้อย่างสบายเลยค่ะแล้วก็มาถึงสัตว์ที่มีลิ้นแต่ก็ไม่ได้ใช้ลิ้นในการช่วยเคี้ยวเวลากลืนก็กลืนลงไปทั้งชิ้นนั่นก็คืองูงูนั้นมีลิ้นยาวแล้วก็ยังแลบลิ้นออกมาได้ด้วยค่ะความแปลกของลิ้นงูก็คือลิ้นยาวๆเล็กๆของมันนั้นนะคะปลายลิ้นจะแยกออกเป็น2แฉกค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่งูนะคะที่มีปลายลิ้นแยกออกเป็น2แฉกมีสัตว์หลายตัวที่มีลิ้นแบบนี้เช่นตะกรวดเหี้ยโคโมโดเป็นตะกรวดชนิดหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะตัวยาวเป็นเมตรเลยค่ะอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะตะกรวดและเหี้ยนั้นมีในเมืองไทยค่ะแล้วก็มีอยู่หลายชนิดด้วยทั้งสองจะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกันมากๆเพราะว่ามันเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกันค่ะแต่ว่าตะกรวดนั้นมีขนาดตัวเล็กกว่าเหี้ยมากรูจมูกของตะกรวดนั้นจะอยู่ไกลจากปลายปากไม่อยู่ใกล้กับปลายปากเหมือนกับเหี้ยรวมทั้งมีปลายปากที่มนแล้วก็ทู่กว่าสีสันของตะกรวดก็จะมีสีน้ำตาลหรือสีดำแตกต่างจากเหี้ยนะคะเหี้ยนั้นจะมีสีเหลืองผสมอยู่เป็นลวดลายค่ะนิสัยก็ต่างกันด้วยตะกรวดนั้นชอบอยู่บนต้นไม้ค่ะไม่ค่อยชอบว่ายน้ำหรือว่าหากินอยู่ใกล้แหล่งน้ำเหมือนกับตัวเหี้ยนะคะและทั้งตะกรวดและเหี้ยนั้นปีนต้นไม้เก่งด้วยกันทั้งคู่ค่ะซึ่งสัตว์ต่างๆเหล่านี้นะคะเราจะเห็นมันแลบลิ้นออกมาแทบจะตลอดเวลาแล้วก็ไม่แลบลิ้นค้างไว้ด้วยนั่นคือมันจะแลบเข้าแล้วก็แลบออกอยู่ตลอดแล้วก็ยังส่ายลิ้นไปมาได้ด้วยมันมีเหตุผลที่ต้องทำแบบนั้นนะคะนั่นก็คือลิ้น2แฉกของพวกมันนั้นแลบออกมาเพื่อดมกลิ่นค่ะก่อนที่จะรู้ว่าลิ้นนั้นใช้ดมกลิ่นได้อย่างไร
ก็มีเรื่องที่สงสัยนะคะว่าเจ้าสัตว์เหล่านี้มันมีจมูกทุกตัวแล้วทำไมมันไม่ใช้จมูกของมันดมกลิ่นมาใช้ลิ้นดมกลิ่นเพื่ออะไรเรื่องนี้ขอถามลุงหมอเกษตรนายสัตวแพทย์เกษตรสุเตชะค่ะสัตว์ที่มีลิ้น2แฉกนะครับในธรรมชาติก็จะเป็นกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นกิ้งก่างูจมูกมันก็มีแต่ว่าเนื่องจากสถานที่ที่มันอยู่เนี่ยเป็นสถานที่เปิดกว้างมากๆนะครับเช่นงูอาศัยอยู่ในทะเลทรายอะไรอย่างนี้นะครับแม้จะสูดกลิ่นแต่ก็ไม่ไวแล้วก็สามารถเข้าใจผิดได้เพราะฉะนั้นร่างกายก็เลยวิวัฒนาการอวัยวะขึ้นมาที่เพดานปากด้านบนนะครับไว้สำหรับรับกลิ่นเหมือนกันแต่น่าจะเรียกว่ารับรสมากกว่าเวลาแลบลิ้นออกไปนอกปากปุ๊บลิ้นเปียกๆใช่ไหมมันก็จะรับเอาอากาศเข้ามาในลิ้นที่ผิวลิ้นแล้วพอมันหดลิ้นเข้ามาลิ้นก็จะลากผ่านอวัยวะเนี้ยที่อยู่ที่เพดานปากบนของงูกิ้งก่าอวัยวะนี้ก็จะแปลผลกลับไปที่สมองแล้วก็บอกว่ามีอะไรอยู่ใกล้ๆบ้างยกตัวอย่างเช่นงูเนี่ยมันรับรู้ว่ามีหนูห่างมันไปสัก50 เมตรแน่ๆหรืออาจจะ100 เมตรในงูบางชนิดทั้งที่มันก็มองไม่เห็นนะครับมันใกล้ๆเท่านั้นมันถึงจะใช้อินฟราเรดในการบอกได้ว่ามีสัตว์เลือดอุ่นอยู่ใกล้กับมันคำว่าอินฟราเรดนี่คือวิธีหรือการมองเห็นสัตว์ชนิดอื่นของสัตว์เลื้อยคลานนะครับสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยสายตาไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องพัฒนากลไกอื่นมาสร้างภาพอินฟราเรดก็คือแสงที่เห็นเมื่อมีความอุ่นหลักๆก็คือเหมือนกับรับรู้ความอุ่นแล้วก็พอรู้ขนาดคร่าวๆว่าใหญ่หรือเล็กในระยะใกล้ๆได้เพราะนั้นเนี่ยงูที่มันนิ่งเงียบอยู่เวลามีหนูเดินผ่านงูก็ยังนิ่งต่อไปแต่รู้แล้วว่ามีหนูเดินผ่านพอเข้ามาใกล้ระยะที่จู่โจมได้งูจึงออกไปฉกหนูนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าระบบอินฟราเรดที่งูใช้อยู่แต่มันรู้ก่อนล่วงหน้าแล้วด้วยกลิ่นที่ลอยอยู่ในอากาศแล้วถูกจับโดยผิวของลิ้นหลังจากนั้นลิ้นก็จะลูดผ่านอวัยวะเนี้ยที่อยู่ในช่องปากด้านบนเนี่ยแล้วก็บอกสมองว่าเฮ้ยมีเหยื่ออยู่แถวนี้อันนี้เป็นกลไกเฉพาะในสัตว์เลื้อยคลานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาน้องๆหนูๆเห็นสัตว์เลื้อยคลานที่มันเดินไปแลบลิ้นไปคือมันกำลังดมอยู่นะครับเพราะว่าตัวจมูกเองเนี่ยเซลล์รับกลิ่นมันมีน้อยแล้วมันได้กลิ่นไหมได้นะครับถ้าใกล้ๆแต่การที่มันใช้ลิ้นร่วมด้วยเนี่ยมันทำให้สามารถรับกลิ่นในอากาศได้ไกลขึ้นอย่างเช่นถ้ามีลมพัดจากตัวเหยื่อเข้าหางูหรือกิ้งก่ากลิ่นตัวเนี่ยก็จะลอยตามอากาศมาทำให้รู้ก่อนแต่ว่าจมูกอาจจะไม่ได้กลิ่นอะไรเลยเพราะมันไกลมากหรือมันอาจจะมีกลิ่นอื่นทับซ้อนเข้ามาทดสอบเอาก็ได้ว่าถ้าไม่มีลมเราแทบจะไม่ได้กลิ่นดอกไม้แต่ถ้ามีลมดอกไม้อยู่ไกลเราก็ยังได้กลิ่นนะครับแต่ว่าหลักการนี้คนใช้จมูกรับกลิ่นแล้วก็ไปแปลผลที่สมองส่วนสัตว์เลื้อยคลานจำพวกงูและกิ้งก่ารับกลิ่นที่ต่อมรับกลิ่นบริเวณเพดานปากด้านบนหลังจากนั้นจึงไปแปลผลที่สมองรับกลิ่นเหมือนกันแต่ใช้อวัยวะรับกลิ่นที่แตกต่างกันครับโอเคแต่ก็ยังมีเรื่องที่สงสัยนะคะว่าทำไมลิ้นต้องแยกออกเป็น2แฉกด้วยเป็นลิ้นแบนๆเหมือนกับสัตว์อื่นๆไม่ได้หรอคำตอบก็คือปลายลิ้นทั้ง2ข้างนะคะจะรับความเข้มข้นของกลิ่นไม่เท่ากันซึ่งทำให้สัตว์นั้นรับรู้ว่ากลิ่นมาจากทิศทางไหนเหมือนกับหู2ข้างของมนุษย์นะคะที่สามารถได้ยินว่าเสียงนี้มาทางซ้ายเพราะหูซ้ายของเราได้ยินเสียงนี้มาทางขวาเพราะหูขวาของเราได้ยินค่ะลิ้น2แฉกนั้นก็ช่วยให้สัตว์ได้รู้ทิศทางของแหล่งที่กำเนิดกลิ่นค่ะซึ่งกลิ่นที่มันได้รับนะคะไม่ใช่เพียงแค่กลิ่นของอาหารยังมีกลิ่นของเพื่อนร่วมสายพันธุ์เพศตรงข้ามแล้วก็กลิ่นอันตรายของนักล่าค่ะหากเป็นกลิ่นของเหยื่อแล้วก็มันก็จะติดตามกลิ่นนั้นไปเพื่อจับเหยื่อ
และในช่วงฤดูผสมพันธุ์นะคะงูเพศเมียก็จะปล่อยกลิ่นออกมาเรียกว่าฟีโรโมนค่ะแล้วเจ้างูเพศผู้เมื่อได้กลิ่นเหล่านี้ก็จะพุ่งไปหาอย่างรวดเร็วค่ะเพราะว่าไม่ใช่เพียงแต่มันที่ได้กลิ่นงูตัวผู้อื่นๆก็ได้กลิ่นเหมือนกันต้องรีบไปหาค่ะไม่เช่นนั้นก็จะโดนตัวอื่นแย่งไปก่อนหรือว่าหากมันได้กลิ่นของนักล่านะคะมันก็จะรู้ว่าอันตรายอยู่ตรงไหนแล้วก็เลือกที่จะหลบหนีไปจากพื้นที่นั้นทันทีแล้วก็อย่าลืมนะคะว่างูไม่มีหูมันไม่สามารถได้ยินเสียงต่างๆได้สายตาก็ไม่ค่อยดีด้วยเพราะฉะนั้นการได้รับกลิ่นจะช่วยให้มันสามารถเอาตัวรอดได้ค่ะแล้วงูนะคะก็ยังสามารถแลบลิ้นออกมาได้แม้ว่าปากของมันจะปิดสนิทค่ะเพราะว่าบริเวณส่วนหน้าของปากนะคะจะมีช่องเปิดเป็นช่องเล็กๆค่ะสามารถเอาลิ้นเล็กๆของมันแลบออกมานอกปากได้แล้วนี่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมนะคะงูบางตัวที่โดนมนุษย์นั้นเย็บปากเพื่อไม่ให้มันกัดยังสามารถแลบลิ้นอยู่ได้ค่ะตะกรวดและเหี้ยนั้นก็มีสายตาที่ไม่ค่อยดีนักเมื่อเทียบกับสัตว์อื่นๆค่ะมันมีมุมมองที่ค่อนข้างจะแคบลิ้นยาวๆที่แลบออกมานั้นช่วยให้สัมผัสกับกลิ่นที่ลอยมาตามลมได้ไกลเป็นกิโลเลยค่ะทั้งเหี้ยและตะกรวดนั้นก็ไม่ใช่นักล่าที่เก่งกาจพวกมันวิ่งไล่ล่าใครไม่เก่งค่ะวิ่งได้ไม่นานถ้าไม่หิวจริงๆก็จะไม่ล่าสัตว์กินเป็นอาหารนะคะอาศัยกินซากสัตว์ต่างๆสะดวกกว่าเยอะเลยค่ะและการแลบลิ้นเพื่อสัมผัสกลิ่นที่อยู่ไกลๆทำให้พวกมันเดินทางไปยังทิศทางของกลิ่นเพื่อกินอาหารได้และทั้งคู่ก็ยังเป็นตัวที่ช่วยกำจัดซากสัตว์ต่างๆได้เป็นอย่างดีเรียกว่าเป็นผู้พิทักษ์ความสะอาดแห่งระบบนิเวศเลยค่ะซึ่งสัตว์ที่มีลิ้นสองแฉกนะคะไม่ว่าจะเป็นงูเป็นกิ้งก่าเป็นเหี้ยเป็นตะกรวดสัตว์เหล่านี้ไม่ได้เคลื่อนไหวรวดเร็วแล้วก็ว่องไวเท่าไหร่นะคะการได้กลิ่นต่างๆนั้นช่วยชีวิตของมันได้เป็นอย่างมากเลยละค่ะแล้วเมื่อคนเรานะคะเห็นงูแลบลิ้นออกมาแล้วก็เห็นลิ้นของมันแยกออกเป็น2 แฉกก็เลยเอาคำว่าลิ้น2 แฉกไปเป็นถ้อยคำที่มีความหมายทางด้านลบค่ะเอาไปเปรียบเปรยกับคนที่พูดโกหกแล้วก็เชื่อไม่ได้ค่ะซึ่งความจริงนะคะลิ้นที่ถูกแยกออกเป็น2 แฉกนั้นคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นอย่างชาญฉลาดค่ะเพื่อความอยู่รอดแล้วสิ่งนี้นะคะก็สะท้อนให้เราได้เห็นถึงความซับซ้อนและความงดงามของชีวิตสัตว์ค่ะที่ยังมีเรื่องราวให้เราค้นหาแล้วก็เรียนรู้อีกมากมายเลยหลังจากที่เราได้รู้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ของการมีลิ้น2 แฉกกันไปแล้วคราวนี้เรามาฟังเรื่องราวของจินตนาการกันบ้างนะคะขอปิดท้ายด้วยนิทานจากประเทศอินเดียค่ะนั่นก็คือทำไมงูถึงมีลิ้น2 แฉกกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วครุฑกับนาคก็คืองูใหญ่ที่มีอิทธิฤทธิ์ทั้งสองเป็นศัตรูแล้วก็ต่อสู้กันมานานมากและครั้งหนึ่งครุฑก็ได้พ่ายแพ้ต่อกลอุบายของนาคทำให้แม่ของครุฑต้องไปเป็นทาสรับใช้ให้กับนาคครุฑก็ได้ขอร้องให้ปล่อยแม่ของตนซึ่งนาคก็ได้ยื่นข้อเสนอว่าให้ครุฑนั้นนำน้ำอมฤตซึ่งอยู่ในครอบครองของพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่แห่งทวยเทพมาให้กับตนน้ำอมฤตนั้นเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้ใดได้ดื่มกินจะมีชีวิตเป็นอมตะนั่นหมายถึงไม่มีวันตายถ้าได้น้ำอมฤตมาเมื่อไหร่ก็จะปล่อยให้แม่ของครุฑเป็นอิสระทันทีครุฑก็เลยนำน้ำอมฤตจากสวรรค์มาให้กับนาคแต่ก็มีข้อแม้ว่านาคจะต้องไปอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาดก่อนจะดื่มกินเมื่อนาคไปอาบน้ำครุฑก็ได้วางถ้วยที่ใส่น้ำอมฤตไว้บนพื้นหญ้าทุวระซึ่งเป็นหญ้าที่มีใบแหลมคมแล้วก็คว่ำถ้วยน้ำจนน้ำอมฤตไหลนองไปบนพื้นหญ้าและเมื่อนาคที่อาบน้ำเสร็จออกมาก็ได้เห็นน้ำอมฤตที่หกกระจายอยู่เต็มพื้นหญ้าก็รีบเลื้อยลงไปและใช้ลิ้นเลียไปตามใบหญ้านั้นลิ้นจึงถูกใบหญ้าบาดตรงกลางจนขาดออกเป็น2 แฉกนั่นเองทั้งหมดก็คือเรื่องราวของลิ้น2 แฉกค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
ติดตามรายการทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของไทย PBS Podcast Spotify, SoundCloud, Google Podcast, Apple Podcast และ YouTube Channel Thai PBS Podcast Thai PBS Podcast. View the world via the voice.